สวัสดีครับเชิญเลยครัขออบ นุญาตครับอาจารย์นี่เราเหมือนเป็นพี่ใหญ่ใช่ไหมของวง ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ เซตติ้งมันคือยังไงนะพี่มาตอบคำถามใช่ป่ะ เป็นแบบว่าเรามาเจอแบบว่าไอ้ผู้ใหญ่เรามาขอคำแนะนำอะไรอย่างงี้วันนี้ครับ ครับเชิญครับ วิชาแนะเน ครับผม ต่อให้คนที่มาจากวงการเพลงในประเทศที่เราคิดว่าเขาพัฒนาไปไกลกว่าเราอะเรามีมุมที่เขาก็ชื่นชมเราอยู่ เหมือนถ้าเรายังมีเป้าหมายเดียวกันอยู่ เราจะยังสามารถไปตรงนั้นด้วยกันได้ด้วย ก็เป็นไปได้ ร้องไห้เลยไม่คิดว่าจะร้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญเลยครั ขออบ นุญาตครับอาจารย์ ครับผม นี่เราเหมือนเป็นพี่ใหญ่ใช่ไหมของวง ใช่ครับใช่ครับ โอ ใช่ เคเป็นไงวงนี้เขาซนกันไหมน้ โอ้ อง เขาเรียกว่าหลากหลายครับผม อ๋อเหรอ ใช่ใช่แบบส่วนก็มีเรียบร้อยก็มีช่วยแบบแบ่งเบาภาระเราก็มี ๆผมเห็นข้อมูลเขียนว่าแบบกระติงเป็นเสมือนพลังไฟอันร้อนแรง จังเป็นเสมือนความเยือกเย็นอะไรประมาณนี้เลยเหรอ ไม่เสมอไปครับ บางทีร้อนทั้งคู่อย่างเงี้ย ร้อนทั้งคู่ก็มีเหมือนกันทะเลาะกันบ่อยครับ อ๋อเหรอ ทะเลาะกันบ่อยครับ มา ครับผม มีอะไรมาถามพี่วันนี้ ที่อยากถามป่าคือส่วนใหญ่ผมอยู่ในพาร์ทของดนตรีครับถ้าเป็นในวงผมก็จะเป็นคนที่เหมือนกึ่งโคโปรดิวเซอร์นิดนึงเวลาไปออกตามงานผมก็จะเป็นคนทำไกด์ไปเพื่อให้วงเขาเล่นหรืออะไรต่างๆเลยครับอินโทรลูดทำทุกอย่าง แล้วก็ทำเพลงด้วยก็เลยอยากขอความเห็นป่าครับว่าเพลงที่ดีมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ Million Dollar Question นี่มันเป็นคำถามที่ยากมากอันนี้ถือว่าเป็นความเห็นพี่ก็แล้วกันมันอาจจะไม่ตรงกับคนอื่นพี่ว่าเพลงที่ดีมันควรจะเป็นเพลงที่ทำหน้าที่สื่อสารสิ่งที่คนทำอยากจะสื่อสารนะได้สำเร็จอะนะดังนั้นสำหรับพี่เพลงที่ดีมันเลยไม่เกี่ยวกับร้องดีร้องเพี้ยนร้องไม่เพี้ยนทางคอร์ดสวยหรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะเพราะพี่เห็นเพลงหลายเพลงรวมถึงเพลงที่พี่ชอบเองด้วยเนี่ยที่นักร้องอาจจะไม่ได้ร้องเก่งเลยด้วยก็ได้แต่ว่ามันต้องทำหน้าที่สื่อสารสิ่งที่คนต้องการจะสื่อมาเนี่ยได้อย่างถูกต้องดังนั้นคุณอยากสื่อสารเรื่องอะไรด้วยวิธีอะไรแล้วมันทำหน้าที่นั้นได้สมบูรณ์ไหมมันส่งไปที่คนฟังแล้วเขาได้ในสิ่งที่เราอยากจะให้ไหมเราอยากให้เขาเต้นหรือเปล่าเราอยากให้เขาซึ้งหรือเปล่าเราอยากให้เขาคิดหรือเปล่า คือแบบว่าผมจริงๆผมมีช่วงที่ผมสตรั๊กเกิลมากเพราะว่าเมื่อก่อนผมเลือกไม่ถูกระหว่างเพลงสมัยใหม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้คนก็ร้องอะไรก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่าเมโลดี้มันดีอะไรเงี้ย พี่ว่าอันนี้คือตัวอย่างของสิ่งที่พี่พูดเลยเพราะเพลงที่ดีในแต่ละยุคสมัยมันจะไม่เหมือนกันพี่ว่าคนทุกยุคจะเคยเจอสิ่งนี้ก็คือตอนเราวัยรุ่นเราก็จะเปิดเพลงที่เราชอบลั่นบ้านแล้วพ่อแม่ก็จะมาบอกว่าฟังเพลงอะไรวะเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลยถูกไหม โดนบ่อยครับ ซึ่งจริงๆพ่อแม่ของเราถ้าเขาย้อนนึกไปตอนที่เขาวัยรุ่นเขาก็เคยโดนพ่อแม่เขาว่าเขามาก่อนเลย คุณย่าก็ว่ามาเหมือนกัน สมมติยุคพี่นะพี่ฟังพี่ป้อมพี่โตอัศนีวสันต์อย่างเงี้ยนะพี่ก็จะโดนคุณพ่อพี่บอกว่าหรือคุณแม่พี่บอกว่าใครร้องเพลงแบบยานคางมากเลย ยาน ใช่ไหม คาง ใช่ในขณะที่พอพี่วันเนี้ยสมมติพี่ไปฟังลูกสาวพี่ฟังศิลปินฮิปฮอปบางคนพี่ก็บอกว่านี่เขาร้องภาษามอญหรือเปล่าทำไมฟังดูแล้วไม่เหมือนภาษาไทยเลย ในขณะที่เราก็จะบอกว่าแบบวิธีร้องยานคางมันคือถูกต้องในยุคของเรา มันก็เลยเป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นเนี่ยไอ้การที่พี่บอกว่าเพลงที่ดีมันควรจะทำหน้าที่ในการสื่อสารมันสำเร็จมันก็เลยเปลี่ยนไปตามยุคสมัยไงหรือเปลี่ยนไปตามกลุ่มเป้าหมายของศิลปินแต่ละคนว่าเขาตั้งใจจะสื่อสารแบบนี้กับกลุ่มคนฟังของเขาแบบนี้เขาก็ต้องเลือกวิธีที่เข้าใจกันระหว่างคนส่งกับคนรับสาร มันต้องมีตรงกลางประมาณ ใช่มันเป็นภาษาที่เขารู้กัน ได้ครับผม โอ้ยตื่นเต้นจังเลยครับพี่เรียกว่าแบบความสำคัญหรือว่าแบบหน้าที่ของเซนเตอร์ที่ดีเนี่ยมันแบบเป็นยังไงมันมีอะไรบ้าง เอาจริงเลยนะเริ่มจากนี้ก่อนแล้วกันช่วยบอกพี่หน่อยได้ไหมว่าเซนเตอร์คืออะไรตำแหน่งเซนเตอร์นี่คืออะไรวะ หรือว่าไม่เหมือนกับนักร้องวงร็อก ก็ไม่รู้ไงคือสมมุติว่าถ้ามันเป็นวงดนตรีเป็นกีตาร์แบนด์เขาก็จะเรียกว่าหัวหน้าวงไงพี่ก็เลยไม่รู้ว่าเซนเตอร์กับหัวหน้าวงนี่เหมือนกันป่ะ ไม่เหมือนกันผมว่าเซนเตอร์วงมันจะมีความเป็นแบบว่าคาแรคเตอร์ของวง โอเค เราอยากจะให้วงดูเป็นภาพจำยังไง อ๋อเซนเตอร์มีหน้าที่เป็นแบบอย่าง ใช่เป็นเหมือนแบบคาแรคเตอร์เป็นพลังงานของแบบว่าในการนำวงแบบอยากให้คนเห็นวงเราแบบยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งเซนเตอร์ก็ต้องเป็นเหมือนเป็นโรโมเดล ใช่ ของไอ้คาแรคเตอร์นี้ให้ได้ ใช่ครับ ฟังแค่นี้คุณก็ทำสำเร็จแล้วนะเพราะว่าผมจำคุณในฐานะขบฏ
จริง โอ ๆ เค ซึ่งก็แปลว่าถ้าเท่าที่ความรู้ ครับ ของผมเกี่ยวกับคำว่าเซนเตอร์ผมว่าคุณทำได้ดีเลย ครับ แหละนะฮะใน process เนี่ยผมเนี่ยจำหน้าคุณได้แม่นที่สุด แล้วคราวที่คุณถามผมว่าอะไรนะ แล้วความเข้าใจของประเทศในเซนเตอร์เนี่ยคำว่าเซนเตอร์คืออะไร เอาจริง ๆ เลยใช่ป่ะ เวลาที่ถ่ายรูปเวลาที่เต้นมันต้องอยู่ตรงกลาง เพราะชื่อมันคือเซนเตอร์ เข้าใจเรื่อง มัน ละ ก็คงเด่นๆอยู่ตรงกลางมั้งอะไรอย่างนี้ อ๋อเป็นแบบนั้นไป แต่ตอนนี้ผมเข้าใจมากยิ่งขึ้น ครับ จึงแปลว่าคุณต้องเข้าใจ positioning อืม ของวง ครับ ที่คุณเป็นเซนเตอร์อยู่ ให้ถ่องแท้เลยอะ ท่องแท้เลย คุณต้องรู้เลยแบบอย่างลึกซึ้งเลยด้วย คือมันคงต้องเริ่มต้นจากการที่ถ้าเกิดมีใครมาถามคุณว่าวง process คืออะไร stand for อะไร คุณต้องตอบได้หมดนะฮะ มีคนเดินเข้ามาถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องถ่ายชูตติ้งสมมติแฟชั่นสักเซตหนึ่งแล้วเอาเสื้อผ้ามาให้ดู คุณต้องเป็นคนบอกได้เลยว่าชุดนี้ไม่ใช่ ชุดนี้ใช่ คุณสามารถตอบแทนสมาชิกคนอื่นๆได้ ได้ครับ ทันที อยากตอบแบบกัน แต่ว่ากลัว แต่นี่คือ ถ้าถามผมว่าเซนเตอร์ที่ดีควรเป็นยังไงก็คงต้องเป็นเช่นนี้ คุณควรจะตอบได้กระทั่งว่าสมมุติโปรดิวเซอร์ทำเพลงมาให้คุณได้เลือกกัน แล้วคุณก็ควรจะต้องฟังออกได้ทันทีว่าอันเนี้ยไม่ใช่ process อันเนี้ย process หรือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณต้องไปเนี่ยมาร่วมรายการอะไรสักอย่างไปนั่งให้สัมภาษณ์อะไรสักอย่าง ถ้าเกิดเขาส่งสคริปต์มาให้คุณตรวจก่อน คุณก็ควรจะต้องบอกได้ทันทีเช่นเดียวกันว่าคำถามนี้ผมว่าตัดออกดีกว่าครับ ถามอย่างนี้ได้ถามมุมนี้ดีกว่าครับ น่าจะเป็นอะไรทำนองนี้มั้ง มันก็ทำให้ผมฉุกคิดนะ เพราะปกติผมก็ไม่ได้คิดลึกมากถึงขนาดที่แบบพี่เต้นพูดมา เพราะอันนี้ก็ถือว่าเราแลกเปลี่ยนกันไปด้วยนะครับ นั่นแหละครับ แล้วเซนเตอร์ที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสายตาของกฤตตินเนี่ยคือใครยกตัวอย่างได้ไหมมีเซนเตอร์ในดวงใจไหม เซนเตอร์ในดวงใจเหรอครับยากมากเลยอะแต่ถ้าเกิดเอาเป็นแบบว่าวงร็อกพี่ตูนบอดี้สแลม ทำไมเราถึงชอบพี่ตูน เพราะผมรู้สึกว่าพี่ตูนคือผู้นำของแบบบอดี้สแลมอะผมในสายตาผมถึงผมจะไม่ได้บอกว่าฟังเพลงของพี่เขาทุกเพลงหรือว่าเป็นแฟนคลับแบบ number one อะไรเงี้ยแต่ในความผมคือมองจากคนดูภายนอกแบบที่ไม่ได้แบบใกล้ชิดมากเลยผมรู้สึกว่าพี่ตูนมีความแบบบ่งบอกถึงความเป็นบอดี้สแลมในความเพอร์ฟอร์มหรือว่าในความคิดการพูดการสัมภาษณ์อะไรของพี่เขาผมรู้สึกว่าทำให้บอดี้สแลมเป็นบอดี้สแลมถึงทุกวันนี้ถ้าเราจะมองว่าเซนเตอร์ที่ดีเป็นยังไงก็ดูพี่ตูนได้เลย สิ่งที่พี่ตูนทำเนี่ยมันจึงแปลว่ามันไม่ใช่แค่เวลาที่อยู่บนเวทีตอนที่พี่ตูนแสดงในนามบอดี้สแลมถูกป่ะไอจังหวะบนเวทีนี่มันชัดเจนอยู่แล้วว่าพี่ตูนเขาลีดเขาอยู่แถวหน้าสุดใช่ไหมฮะแต่ว่าความเป็นเซนเตอร์ที่ดีของพี่ตูนนี่ก็คือต่อให้เขาไม่ได้อยู่ในสถานะของบอดี้สแลมเนี่ยแม้แต่เวลาที่เขาเป็นคุณพ่อเรายังรู้สึกได้ว่าเขาก็เป็นคุณพ่อแบบบอดี้สแลม ใช่หรือเวลาที่พี่ตูนเขาไปช่วยเหลือผู้คนถ้าบอดี้สแลมจะทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็นการกุศลเนี่ยก็คงทำประมาณนี้แหละ ใช่ผมว่าวันนี้พี่เต้นให้ความแบบว่าให้ความหมายใหม่ของคำว่าเซนเตอร์ของผมอยู่นะ ในเรื่องแบบว่าการสัมภาษณ์หรือแบบการที่เรามองมุมอื่น นอกจากการแบบเพอร์ฟอร์มอะไรเงี้ยหรือว่าการเป็นคาแรคเตอร์ของวงทำให้แบบตอนหลังจากนี้ผมน่าจะคิดอะไรได้เยอะขึ้นครับ ปาล์มนะครับ โอเคฮะ เรื่องไงก่อนดีครับ อยากรู้เรื่องอะไร คือผมเป็นเมนแดนเซอร์ของวง Perseus อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ วันนี้เหมือนผมได้เรียนรู้ศัพท์เทคนิคหมดเลยเมื่อกี้ผมเพิ่งคุยกับเซนเตอร์ไปคุณเป็นเมนแดนเซอร์ ใช่ครับอีกตำแหน่งหนึ่ง โอเค แล้วก็ เมนแดนเซอร์มีหน้าที่อะไรฮะ ก็คือเต้นครับเต้นอย่างเดียวเลยครับแล้วก็ เต้นแล้วก็เต้นครับ ดีฮะ ใช่ครับ โอเคเชิญต่อ แล้วก็รู้มาว่าลูกสาวของพี่เต้นเลยครับ ครับ พี่นานาเขาชอบเต้นเหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับผมก็เลยอยากรู้ว่าในมุมฐานะของคนเป็นพ่อครับแบบรู้สึกไงบ้างตอนที่แบบพี่นานามาถามคำปรึกษาเนี่ยครับ คืออันนี้ผมว่าผมน่าจะตอบแทนคุณพ่อทุกคนได้นะเวลาที่ลูกไม่ว่าจะลูกสาวลูกชายเนี่ยมาขอทำในสิ่งที่เขาชอบที่เขามี passion อยู่อ่ะโอ้เราดีใจอยู่แล้วเราสนับสนุนอยู่แล้วเราอยากให้เขาได้ express ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำเรามีแต่จะส่งเสริมว่าหรือ support นะว่าอะไรจะช่วยทำให้เขา
ได้ทำสิ่งนั้นได้อย่างเต็มที่แต่ก็ไม่ถึงกับเข้าไปยุ่งมาก เพราะว่าเขาเองก็อยากที่จะมีเส้นทางในแบบที่เขาเลือกเองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะดังนั้นถ้าตอบสั้นๆก็คือดีใจมากนะฮะดีกว่าที่เราเห็นลูกเรานั่งเฉยๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาอยากทำอะไรไม่อยากทำอะไรอันนี้มันเลยง่ายขึ้นในการที่เราจะเป็นพ่ออ่ะ ดี แล้วคุณไปบอกพ่อคุณไหมเวลาคุณบอกผมจะเป็นเมนแดนเซ ใช่ อร์ ครับ แล้วครับ ผมคือส่วนตัวที่บ้านผมอะครับพ่อกับแม่ก็คือแบบโอเพนมากๆเลยครับแบบให้เลือกเส้นทางตัวเองเหมือนพี่เต้นเลยครับแบบถ้าสมมติอยากไปทางนี้เขาก็จะคอยคัดกรองให้นิดหน่อยว่าแบบเป็นยังไงบ้างแล้วเขาก็พาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วคุณพ่อคุณแม่เต้นเก่งไหม โอ้ก็มีสเต็ปบ้างครับตอนที่ โอเค ดื่มอะไรขึ้นไปอะ ก็มีสเต็ปบ้าง มัน ครับ ต้องมีอยู่ใน DNA ใช่ครับ บ้างนะ ใช่ครับ มันถึงถ่ายทอดมาที่ ก็ เรา เลยได้สเต็ปมานิดหน่อยครับ โอเค อย่างผมเป็นศิลปินยังไงครับมีคำแนะนำอะไรไหมครับ พี่ดูจากข้อมูลเนี่ยปาล์มชอบหนังเรื่อง Forrest Gump แล้วเท่าที่นั่งคุยอยู่ตอนนี้พี่ก็รู้สึกได้ว่าสิ่งหนึ่งที่ถ้าจำกันได้เวลาเราดู Forrest Gump เนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่า Forrest Gump เขาเป็นคนที่ทำก่อนตั้งคำถามทีหลังอะให้เขาทำอะไรเขาทำไว้ก่อนแล้วทำอย่างเต็มที่ด้วยนะ ใช่ ให้ไปตีปิงปองก็ตีจน ทำอะไรก็ทำ เก่งที่สุดในโลก ให้วิ่งก็วิ่งแบบวิ่งไปทั่วประเทศอเมริกาอะไรแบบนี้นะให้เป็นอาหารก็เป็นอาหารอย่างดีที่สุดเลยดังนั้นเนี่ยพี่ว่า attitude นี้หรือ mindset นี้มันอยู่ในปาล์มไม่มากก็น้อยอยู่แล้วแล้วพี่สนับสนุนให้ไปให้สุดเหมือนกัน ก็คือเมื่อเราได้รับมอบหมายหน้าที่อะไรที่ให้ทำก็ทำให้เต็มที่แล้วค่อยถามคำถามทีหลัง ครับขอบคุณครับ ผมจะเป็นคนนกที่ลอยไปเรื่อย ใช่ครับที่สว่ามาพบครูแน่แนว อ๋อได้เลยครับ ผมต้องเรียกว่าบาทเต้นหรือว่าเรียกว่า เอาที่ถนัดเลยครับ เรียกพี่เต้นก็ได้ฮะส่วนใหญ่ถ้าเกิดคนที่สนิทกันจะเรียกพี่เต้น โอเคครับงั้นพี่เต้นก็ได้ครับ จะได้สนิทกันครับ ได้เลยครับ เชิญเลยครับ ปกติจะมีคนที่โดดเด่นที่สุดในวงไหนที่พี่เต้นรู้สึกว่าทุกคนเด่นไม่แพ้กันบ้าง โอเค จริงๆแล้วมันก็ต้องยอมรับว่าคำว่าโดดเด่นเท่ากันมันก็ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่า มันก็อาจจะไม่ง่ายอย่างนั้นกีตาร์แบนด์อาจจะชัดเลยว่านักร้องนำก็ย่อมเด่นที่สุดรองลงมาอาจจะเป็นมือกีตาร์โซโล่สมมุตินะฮะถ้าเป็นบอยกรุ๊ปเกิร์ลกรุ๊ปก็เป็นไปได้ว่าก็อาจจะมีเมนบางด้านที่อาจจะเด่นกว่าบางคนนะฮะแต่พอยต์ของพี่มันคือว่าพี่ว่าเรื่องนั้นไม่สำคัญเรื่องที่สำคัญที่คนอาจจะมองข้ามไปก็คือต่อให้คุณเด่นไม่เท่ากันนะแต่ไม่ได้แปลว่าคุณสำคัญไม่เท่ากันพี่ยกตัวอย่างวงดนตรีที่อาจจะเก่าหน่อยนะฮะอย่าง The Beatles ก็แล้วกันนะฮะคือคงพอเคยได้ยินบ้างนะโอเค ผมเคยฟังหนึ่ง โอ เพ เค ลง เยี่ยมเอาหนึ่งเพลงก็ยังดีครับ จริงๆ The Beatles เนี่ยมีสมาชิกที่ไม่เคยปรากฏกายอยู่บนเวทีแต่ว่าสำคัญมากเนี่ยอีก2คนด้วยซ้ำคนหนึ่ง แต่ไม่ใช่ผู้จัดการใช่ไหม คือหนึ่งคือผู้จัดการคนหนึ่งชื่อ Brian Epstein เป็นผู้จัดการคนนี้เป็นคนที่ทำให้ The Beatles ไว้ผมแบบเนี้ยทุกคนปกผมปัดผมลงมาให้แบบปกหน้าผากทั้งหมดสวนทางกับทุกคนที่เสยผมขึ้นไปได้น้ำมันเยอะๆในยุคนั้นเนี่ยไบรอัน เอปสไตน์เป็นคนทำเป็นคนวางแผนว่าควรจะไปที่อเมริกาเมื่อไหร่อันนี้ก็เป็นสมาชิกคนสำคัญที่คนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าเลยอีกคนนึงคือจอร์จมาร์ตินซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์คนนี้ก็คือคนที่ทำให้ความอัจฉริยะของสมาชิกทั้ง4ของ The Beatles เนี่ยที่แต่งเพลงกันเก่งเนี่ยรวมอยู่ได้อย่างดีไม่มีอะไรมากไปน้อยไปก็คือโปรดิวเซอร์เป็นคนพูดทั้งหมดซึ่งเขาก็ไม่เคยขึ้นเวทีกับ The Beatles ดังนั้นเนี่ยความสำคัญกับความเด่นมันคนละเรื่องกันความสำคัญในหน้าที่ที่เราต้องทำบางทีมันสำคัญกว่าความเด่นด้วยซ้ำไปครับวิชาแนะเนม ครับ ทุกคนใช้สมุดเล่มเดียวกันหมดเลย ใช่ครับพี่เขาให้มา ดีครับ ครับอยากให้ปาเต้แนะนำหนังที่แบบเกี่ยวกับศิลปินเกี่ยวกับเพลงเผื่อแบบผมจะไปดูสร้างแรงบันดาลใจ เราจะมีเวลาคุยกันนานขนาดนั้นไหมที่มีลิสต์เป็นแบบ จริงๆ เวลาเราพูดถึงหนังที่เกี่ยวข้องกับวงดนตรีอะ อืม เกือบจะทุกเรื่อง มันจะจบด้วยการที่วงแตกหมด อ๋อ เฮ้ยมันคล้ายๆกับมันเป็นการเรียนรู้ผ่านกราฟของชีวิตความเป็นวงดนตรีนะฮะแต่ว่า แล้วมันเป็นช่วง coming of age อะไรอย่างเงี้ยด้วย ใช่ มันคือ coming of age เพียงแต่ว่า เออ เส้นเรื่องมันจะเป็นวงดนตรี วงดนตรี นะฮะ almost famous นะ อีกเรื่องหนึ่ง The Commitment
อันนี้ก็จะเป็นหนังฝั่งอังกฤษบ้าง Almost Famous นี่เป็นฝั่งอเมริกา แล้วถ้าจะมีอีกเรื่องหนึ่งมันอาจจะไม่เป็นวงการดนตรีเป๊ะๆแต่ว่ามันเป็นวงการมิวสิควล Broadway musical อย่างเงี้ยแต่พี่ชอบมากก็คือ All That Jazz คือชื่อมันเป็นดนตรี แต่จริงๆแล้วมันว่าด้วยเรื่องมิวสิควลนะฮะว่าด้วยเรื่องพวก Broadway show อะไรอย่างเงี้ย นั้นหนังแบบ โคตรมันบ๊อบฟอสเป็นผู้กำกับแล้วเขาเป็นคนที่เก่งทั้งเรื่องการเป็นคอริโอกราฟเฟอร์ซึ่งคุณก็อาจจะเอามาใช้ได้ด้วยเพราะคุณอยู่ในวงที่ต้องเต้นตลอดเวลา แล้วก็ยังเก่งเรื่องการดัดแปลงละครเวทีมาเป็นหนัง ภาพยนตร์ถ้าผมเคยดูแบบซิงสตรีทผมชอบมาก ว่าพอพูดขึ้นมานี่รู้สึกแก่ขึ้นมาทันที ผมแนะนำไปแต่ละเรื่องเนี่ยคุณน่าจะยังไม่เกิดเลยแต่ก็ช่วยไม่ได้ เข้าใจได้ อยากฟังคำแนะนำจากผมใช่ไหม ดีครับดี คุณ ครับ ก็ต้องเอาหนังรุ่นที่คุณเกิดไม่ทันคุณจะได้ไป ดีอะดี เดี๋ยวเราแลกกันมีซิงสตรีท ดี ใช่ไหมโอเค ใช่ซิงสตรีทคือดูกับเพื่อนที่แบบเรียนหนังด้วยกันแล้วมันแบบ โอเค มันฟูลฟิลมากเลยคือแบบถึงขนาดผมไม่ได้เรียนแบบด้านดนตรีมาก็ยังมันฟูลฟิลในด้านแบบอื่นๆแบบความฝันด้านอื่นๆด้วยอะแบบความแบบโตมาพร้อมความฝันอะไรเงี้ยดีครับ ไปดูแล้วมาเล่าให้พี่ฟังบ้างนะว่าดูแล้วรู้สึกยังไงนะ3เรื่องนะ ได้ Almost Famous The Commitment แล้วก็ All That That Jazz ครับผมได้ฮะ พี่เต้นนะครับทำแบบคอนเสิร์ตมาเยอะหรือว่าทำโชว์มาเยอะนะครับอยากรู้ว่าแบบคำจำกัดความของคำว่าโชว์ที่ดีของพี่เต้นคือคำว่าอะไรครับ อันนี้มันอาจจะต้องตอบเป็น2แบบเพราะว่าคุณถามในฐานะของศิลปินคือคนที่อยู่บนเวทีแต่ว่าพี่อาจจะเป็นคนที่อยู่หลังเวทีพี่เป็นคนทำโชว์นั้นขึ้นมาดังนั้นถ้าในมุมมองของพี่อ่ะพี่จะมองว่าโชว์ที่ดีคือศิลปินที่เหมาะสมเจอกับคนดูที่เหมาะสมในสถานที่ที่เหมาะสมฟังดูมันอาจจะเหมือนไม่มีคำตอบนะแต่ว่ามันจริงๆอย่างนั้นคือดังนั้นจึงแปลว่าโชว์ที่ดีมันไม่ได้เกี่ยวกับโปรดักชันที่ยิ่งใหญ่โชว์ที่ดีไม่จำเป็นต้องจัดอยู่ในรัชมังหรือ Impact โชว์ที่ดีมันอาจจะจัดขึ้นในพื้นที่เล็กๆที่มีคนดูแค่20คนก็ได้ถ้าศิลปินที่เหมาะสมได้เจอกับคนดูที่เหมาะสมแล้วมันอยู่ในสถานที่ที่ เป็น มัน โมเมนต์ที่ พอ ดี ดีแล้วทำไม3องค์ประกอบนี้มันถึงทำให้เกิดโชว์ที่ดีเพราะว่าอันเนี้ยมันจะเข้าไปสู่คำตอบในมุมมองของศิลปินแล้วเพราะว่าโชว์ที่ดีเนี่ยหัวใจที่สำคัญก็คือเมื่อศิลปินได้เป็นตัวเอง ครับ ถ้าศิลปินไม่ได้เป็นตัวเองอ่ะคนดูก็จะรู้สึกได้แล้วก็หรือต่อให้เขาหลอกได้ว่าฉันจะเป็นอย่างนี้ให้ดูนะก็อาจจะหลอกได้ไม่นานนะแบบที่ไม่ต้องฝืนไม่ต้องหลอกใครอ่ะมันจะดีที่สุดแล้วมันจะยั่งยืนที่สุดแต่ว่าปัญหาของมันก็คือบางทีเราก็เลือกไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณไปเล่นในมิวสิกเฟสติวัลคุณอาจจะต้องไปเล่นท่ามกลางแฟนเพลงที่มาจากแฟนเพลงหลายๆวงไม่ใช่แฟนเพลงของเราเท่านั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังเหลืออยู่แล้วคุณต้องทำไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามก็คือคุณต้องเป็นตัวเองไม่ใช่ว่าถ้าคนดูเป็นกลุ่มนี้ผมจะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะแล้วตกลง process มันคืออะไรวะงอป่ะการเป็นตัวเองมันเลยสำคัญที่สุดแล้วก็ได้แต่ทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพื่อทำให้มั่นใจได้ว่าพอเราเป็นได้อย่างดีจริงๆมันอาจจะกลายเป็นว่าไม่ว่าที่ไหนกับคนดูกลุ่มไหนมันก็จะเหมาะสมกับเราเสมอเห็นภาพมากๆเลยครับเพราะว่าเวลาแบบ แต่ไม่ง่ายนะ ใช่ พี่ก็ ครับ พูด ผม ง่าย เก็บมากเลยครับ ทำไม่ง่าย เพราะว่าไปทุกงานมันแบบแต่ละโมเมนต์แต่ละเวทีมันแบบคนละความรู้สึกเลยครับแบบพอรู้สึกว่าบางงานมันก็ไม่ได้คาดหวังความสนุกขนาดนั้น แต่มันดันแบบสนุกสุดๆเลยครับ แต่ว่าเจอคนดูที่เหมาะสม ใช่ครับ คนดูที่เหมาะสมอาจจะหมายถึงคนที่เข้าใจหรือเก็ตในสิ่งที่เราทำอยู่โดยเฉพาะในเฟสติวัลเนี่ยเราไปเจอคนดูกลุ่มที่ยังไม่ใช่แฟนเราแต่เขาเก็ตในสิ่งที่เราทำเพราะเราชัดเจนในสิ่งที่เราเป็นจริงๆเนี่ยอันเนี้ยก็เท่ากับว่าเราตกแฟนเพิ่มขึ้นได้ ให้แฟนเพิ่ม ใช่ดังนั้นมันก็เลยเกิดอาการแบบที่ปาว่าเมื่อกี้ก็คือเฮ้ยทำไมโชว์วันนี้มันรู้สึกสนุกเป็นพิเศษเพราะเราได้รับเสียงสะท้อนกลับมาคือมันเป็นพลังที่ส่งถึงกันและกัน ระหว่างคนดูกับคนแสดงบนเวทีถ้างั้นพี่ถามปางแล้วกันว่าแล้วมีโชว์ครั้งไหนที่ประทับใจในฐานะการเป็นส่วนหนึ่งของ Process มากที่สุดมันเกิดขึ้นที่ไหนยังไงจำได้ปะ ที่จริงมีเยอะมากครับที่จริงแทบจะทุกเวทีเลยครับอย่างที่ผมบอกว่าแบบแต่ละเวทีมันมีโมเมนต์ที่แบบเราสามารถสัมผัสมันได้แบบแต่ถ้าแบบอย่างล่าสุดงานล่าสุดเป็นงานแบบอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือผ
ผมคิดว่ามันเป็นโมเมนต์ที่ดี เพราะว่าวันนั้นพ่อกับแม่ผมไปดูครับ ๆ ใช่ครับ นี่แหละคนดูที่เหมาะสม ใช่ครับผมจะเป็นคนที่ติดพ่อกับแม่มากครับ แล้วพอย้ายเข้ามาแบบอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างนี้ครับก็จะแบบไม่ค่อยได้กลับบ้านไปค อ๋ รั อบ แล้วคุณมาจากจังหวัดอะไรอ่ะ ผมมาจากสมุทรปราการครับก็แบบ พูดซะเหมือนอยู่ไกล แต่มัน นึกว่าอยู่เบตงอะไรประมาณนี้แต่โอเคเข้าใจ แต่มันเดินทางยากเลยครับแบบ โอเค ต้องใช้เวลาแบบประมาณ2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบยากนิดนึงซึ่ง เข้าใจแล้วว่าเป็นคนคิดถึงบ้านจริงๆเป็น ใช่ คน ครับ ติดบ้านปกติผมจะแบบกลับบ้านแบบอย่างต่ำแบบเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อนี่แปลว่าต่อให้อยู่แค่สมุทรปราการก็ยังไม่ค่อยได้กลับบ้านเลย ใช่ครับ โอ้โห เพราะว่าเรื่องแบบด้วยเวลาด้วยแล้วก็การเดินทางเนี่ยที่มันยากลำบากแล้วที่บ้านก็แบบพิมพ์มาหาว่าวันนี้จะมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็ดีใจตั้งแต่ตอนที่เขาพิมพ์มาหาแล้วครับ แต่พอเห็นอยู่เราอยู่ ครับก็มันแค่รู้สึกแบบดีใจมากๆครับที่แบบเราอยู่บนเวทีแล้วก็มองลงมาครับแล้วก็เห็นพ่อกับแม่ยืนดูอยู่ครับ โอ้ยอันนี้มันสามารถใช้เป็นอาวุธลับได้เลยนะมันจึงแปลว่าต่อให้คุณไปเล่นเชียงใหม่ไปเล่นเขาใหญ่ไปเล่นที่ไหนก็ตาม คุณก็แค่คิดว่าพ่อกับแม่ยืนดูอยู่ ก็เรียกพลังได้เลยทันทีนะข้อดีคืออันนี้ ร้องไห้เลย ไม่คิดว่าจะร้องครับ ปาเต้อยู่ในวงการแบบดนตรีมา30 กว่าปี 30 กว่าปีใช่ไหม ครับ ผมอยากรู้ว่าแบบปาเต้มองวงการทีป๊อปวงการเพลงปัจจุบันแบบยังไงบ้าง ผมว่าสิ่งหนึ่งที่คนไทยเราอาจจะไม่รู้เพราะว่ามันเหมือนกับเราเกิดมาแล้วก็เราก็ฟังเพลงไทยแล้วก็อยู่กับวงการเพลงไทยมาโดยตลอดแต่ว่า อันนี้จะเป็นมุมมองจากคนต่างประเทศที่มองเข้ามา แล้วมันทำให้เราฉุกคิดไปอีกแบบหนึ่งก็คือ คนนี้เขาเป็นคนเกาหลี ซึ่งเราก็จะรู้สึกว่าโหเกาหลีวงการเพลงมันแบบพัฒนาไปไกลกว่าเราเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เขาบอกว่าในบ้านเขาเนี่ยถ้าเกิดเขาจัดเฟสติวัลแบบที่มีแต่ศิลปินเกาหลีเลยนะไม่มีศิลปินต่างชาติมาเป็นเฮดไลเนอร์เลยนะแล้วขายบัตรด้วยเนี่ยนะไม่มีทางได้คนดูเยอะเท่ากับ Big Mountain เลยคือนี่ไม่ได้บอกว่า Big Mountain ดีแต่จะบอกแค่ว่าความแข็งแรงของวงการเพลงไทยเนี่ยคือสิ่งที่คนไทยด้วยกันอาจจะมองข้ามไป ความแข็งแรงของเราก็คือคนไทยฟังเพลงไทยอะแล้วฟังเพลงไทยเป็นหลัก ซึ่งมันก็เลยทำให้มันหล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมเพลงไทยได้ เราสามารถเป็นศิลปินไทยที่ต่อให้เราไม่ต้องส่งศิลปินออกไปนอกประเทศเลยเนี่ยอีโคซิสเต็มเนี่ยมันก็สามารถทำให้ผู้ที่มีประกอบอาชีพอยู่ในอุตสาหกรรมเพลงไทยเนี่ยสามารถประกอบอาชีพนี้ได้อย่างยั่งยืนตลาดเราใหญ่โดยที่เราสามารถดูแลกันเองได้นะซึ่งมุมนี้ที่เล่าให้ฟังไม่ใช่เพราะว่าจะบอกว่าเราไม่ต้องออกนอกประเทศหรอกหรือเราไม่ต้องไปฟังเพลงฝรั่งหรอกแต่แค่จะบอกว่าเฮ้ยวงการเพลงไทยแข็งแรงมากเมื่อคิดได้อย่างนี้ผมว่ามันทำให้เวลาเราทำงานเราจะมี mindset อีกแบบหนึ่งเราจะมี mindset ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยต่อให้คนที่มาจากวงการเพลงในประเทศที่เราคิดว่าเขาพัฒนาไปไกลกว่าเราเรามีมุมที่เขาก็ชื่นชมเราอยู่จงภูมิใจแล้วก็ซัดต่อให้เต็มที่นะครับ ครับผม น่าสนใจ แล้วอย่างแบบผมอยากรู้แบบในมุมในหมวดดนตรีที่มาเป็นแบบศิลปินบอยกรุ๊ปเกิร์ลกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยปาเต้มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับแบบภาพรวมในวง ผม การ ว่าผมเคารพผมนับถือทุกคนที่อยู่ในดนตรีหมวดนี้เลยเพราะว่าการแข่งขันมันสูงมากคือแล้วมันสูงในทุกมิติเลยนะกว่าคุณจะเข้ามาเป็นสมาชิกของวงใดวงหนึ่งได้นี่ก็ออดิชั่นกันแบบผมได้ยินเรื่องราวการออดิชั่นกันมันเหนื่อยมากแต่ไม่ได้หมายความว่าดนตรีแบบอื่นไม่เหนื่อยนะแต่ผมเห็นการแข่งขันในหมวดไอดอลในหมวดเกิร์ลกรุ๊ปบอยกรุ๊ปเนี่ยแบบสูงมากนะฮะแถมมันก็จะมีกรอบอะไรบางอย่างที่บอยกรุ๊ปเกิร์ลกรุ๊ปต้องเป็นเช่นแนวดนตรีท่าบังคับบางอย่างมันต้องมาพร้อมท่าเต้นเสื้อผ้าการพรีเซนต์คือมันมีสิ่งที่แบบมันไม่ง่ายเลยมันผมเลยค่อนข้างนับถือแล้วก็
เอ่ออยากให้กำลังใจกับทุกคนที่ต้องทำงานอยู่ในดนตรีหมวดนี้ว่าเราเห็นความเหนื่อยของพวกคุณว่ะแล้วก็ทุกครั้งที่เราเห็นใครโดดเด้งขึ้นมาผมรู้สึกว่า Perses เนี่ยโดดเด่นมากในเรื่องการเพอร์ฟอร์มบนเวทีซึ่งผมก็จะรู้สึกในท่ามกลางการแข่งขันที่สูงแล้วคุณสามารถสร้างจุดที่มันยูนิคของคุณได้มาแล้วคุณต้องภูมิใจแล้วคุณก็ต้องแบบใช้สิ่งนั้นเป็นแรงผลักดันให้มันเติบโตขึ้นไปอีก คือตั้งแต่เด็กๆอะผมอะเคยได้ยินมาบ่อยมากๆคำเนี้ยแบบก็วงการบันเทิงอะเนาะ ก็วงการบันเทิงกันเนอะ ใช่ครับผมอยากรู้ว่าพอได้รู้สึกไงบ้างอะครับคำเนี้ย คือเวลาเราได้ยินคำว่าก็วงการบันเทิงกันเนอะสำหรับในสายตาคนทั่วไปที่อาจจะไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงอาจจะรู้สึกไปในทางลบด้วยซ้ำว่ามันต้องเจออย่างนี้อยู่แล้วล่ะเมื่ออยู่ในวงการนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าพี่อยากให้มองแบบนี้ฮะจริงๆไม่ว่าจะวงการไหนอ่ะมันก็จะมีวัฒนธรรมเฉพาะมีสิ่งที่ทำได้และทำไม่ได้ในวงการนั้นๆเช่นสมมุติว่าคุณทำงานเป็นหมอมันก็จะมีสิ่งที่เข้าใจกันในหมู่ที่เป็นคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ถ้าเกิดคุณทำงานเป็นนักธุรกิจคุณก็จะรู้ว่ามันก็จะมีสิ่งที่รู้กันหรือว่าเป็นวัฒนธรรมเฉพาะของคนที่เป็นนักธุรกิจคือผมเชื่อว่าทุกวงการอ่ะมันมีลักษณะเฉพาะเหมือนกันหมดดังนั้นเมื่อเราได้ยินคำว่าก็วงการบันเทิงกันเนอะสิ่งที่เราควรทำโดยเฉพาะเมื่อเราเป็นคนในวงการบันเทิงแล้วก็คือศึกษาให้เยอะขึ้นว่าลักษณะเฉพาะของวัฒนธรรมในวงการบันเทิงมันคืออะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำซึ่งมันก็จะทำให้เราเข้าใจคำนี้ในแบบที่ไม่ลบอ่ะมันก็จะมีเรื่องอะไรบ้างล่ะมันก็จะมีเรื่องการวางตัวมั้งเพราะว่าคนอยู่ในวงการบันเทิงมันก็มีความเป็น Public Figure ไปในตัวบางสิ่งที่เราสามารถทำได้เพราะว่าไม่ได้มีใครมองมาที่เราบางคนก็อาจจะมองเราเป็นแบบอย่างด้วยซ้ำไปนะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องวางตัวให้สมกับที่อาจจะมีคนมองและอาจจะทำตามเราหรือมารยาทในแวดวงความเคารพนอบน้อมการให้เกียรติกันกับผู้คนที่ทำงานในด้านต่างๆเราเคยได้ยินใช่ไหมฮะที่มีพี่ๆในวงการบางคนที่แบบเขาสวัสดีทุกคนในกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฟังดูมันอาจจะดูเว่อร์แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะแสดงให้เห็นถึง น่ารักเนอะ อินเนอร์ของเขา ครับ ต่อการที่เขาเคารพทุกคนทุกหน้าที่เพราะทุกคนทุกหน้าที่ในกองถ่ายมีความสำคัญเท่าเทียมกันหมดอะไรอย่างนี้เป็นต้น เมื่อคุณได้ยินคำว่าก็วงการบันเทิงกันเนอะมันก็จะเป็นอีก feeling หนึ่งอีกความรู้สึกหนึ่ง จริงน้ำเสียง ใช่ ที่ใช้ ครับผมมีเขียนมาว่าแบบแบบว่าเห็นพี่เต้นแบบว่าอยู่ในวงการมานานอะไรอย่างเงี้ยเห็นหลายอาจจะเห็นแบบพี่ๆหลายวงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็เลยมีแบบข้อสงสัยมาว่าแบบถ้าถึงจุดหนึ่งที่มันต้องแยกทางกันแบบไปเติบโตกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบมีวิธีไหนไหมที่จะแบบสามารถทำให้เราแบบร่วมงานกันได้ยาวๆหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ โอเคก็คือทำยังไงวงจะไม่แตกใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ครับโอเคคืออันนี้จากประสบการณ์ที่ได้สัมภาษณ์หรือได้พูดคุยกับศิลปินหลายๆคนมาหลายๆกลุ่มมานะครับพี่พบว่าปัญหาที่ทำให้วงไปต่อด้วยกันไม่ได้เนี่ยมันกลายเป็นว่าเพราะเขาไม่ทะเลาะกันคือการทะเลาะกันเนี่ยมันแปลว่าการได้พูดในสิ่งที่เราอยากพูดจริงๆออกมาไม่ใช่เก็บเอาไว้มันก็เลยทำให้เมื่อมันระเบิดกันออกมาแล้วตรงไปตรงมาเราก็จะได้เข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายที่ชัดเจนซึ่งแน่นอนเวลาที่เราพูดตรงไปตรงมาเนี่ยอย่างแรกก็คือเราไม่พูดตรงไปตรงมากับคนที่เราไม่สนิทถูกปะดังนั้นเนี่ยกับสมาชิกในวงถ้ามันยังสนิทไม่มากพอที่จะพูดตรงไปตรงมาแปลว่ามีปัญหาแล้วถูกปะไม่งั้นเราจะทำงานด้วยกันไปได้ยาวๆได้อย่างไรเราก็ต้องเชื่อถือกันไว้ใจกันพอที่จะสามารถพูดกันอย่างตรงไปตรงมาได้ทั้งในเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะครับคราวนี้เมื่อเราได้พูดกันแบบตรงไปตรงมามันเลยทำให้เมื่อเราเข้าใจว่าอ๋ออีกคนนึงเขารู้สึกอย่างนี้เขาก็เลยทำแบบนี้ที่อาจจะทำให้เราไม่พอใจแต่เมื่อเข้าใจแล้วเราก็อาจจะทำให้เข้าใจในพฤติกรรมของเขาได้เรื่องนั้นก็จะจบนะเดินหน้าต่อถอยหลังคนละก้าวอะไรก็ว่าไปดังนั้นก็ลองดูทะเลาะกันบ้างไหม Perses เนี่ย ไม่ได้ถึงขั้นแบบรุนแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแค่มีแบบ
งอนกันนิดหน่อย ถ้าผมนะ แต่ว่าจะมีแบบพี่กิตกับพี่จังอะไรเงี้ยจะงอนกันรุนแรง เวลาพี่ใช้คำว่าทะเลาะไม่ได้หมายความว่าต้องแบบตบตีกันหรือว่าใช้ภาษาที่รุนแรงกันนะ แต่มันหมายความว่าพูดกันอย่างตรงไปตรงมา พูดในสิ่งที่คิดออกมาเพื่อจะได้แชร์กัน ถ้ามันต้องแก้ปัญหามันจะได้แก้ตรงจุดนะฮะ โอเคครับ แล้วถ้าสมมติว่าในวงเรามีคนที่เงียบอยู่2 คนแล้วเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อย่างนี้เราต้องทำยังไงครับ พี่ว่ามันก็เป็นไปได้ แต่ละคนอาจจะมีพฤติกรรมหรือว่ามีลักษณะนิสัยที่ไม่เหมือนกัน บางคนพูดเยอะบางคนพูดน้อย แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยประเด็นของพี่มันคือเข้าใจกัน เมื่อบางคนเนี่ยเขาเป็นคนพูดน้อยมันอาจจะต้องมีวิธีที่เราจะเข้าใจว่าเขาคิดอะไรอยู่ มีวิธีเช่นแบบสมมติพูดน้อยแบบเขียนเรียงความมาได้ไหมเพื่อเราจะได้เข้าใจคุณ แต่งเพลงมาก็ได้ระบายมันออกมาในทางใดทางหนึ่งหรือไม่รู้ละมันต้องมีวิธีสื่อสารแต่ว่าพอยต์มันคือเข้าใจกันไม่จะด้วยวิธีใดก็ได้ เหมือนถ้าเรายังมีเป้าหมายเดียวกันอยู่เราจะยังสามารถไปตรงนั้นด้วยกันได้ด้วย อันนี้ก็ดีอันนี้ก็เป็นเรื่องดีคือโดยเฉพาะเมื่อเราต้องทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะในฐานะทีมงานหรือจะในฐานะศิลปินกลุ่ม การมีเป้าหมายเดียวกันมันจะทำให้เราจะยอมคอมโพรไมซ์ในบางเรื่อง คือมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่อยู่ด้วยกัน4 คน 5 คนแล้วแบบจะชอบเหมือนกันทุกอย่าง บางการตัดสินใจมันอาจจะทำให้3 คนพอใจอีก2 คนพอใจระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นเนี่ยการมีเป้าหมายร่วมกันที่ชัดเจนมันจะทำให้ไอ้คนที่ยอมพอใจน้อยหน่อยรู้สึกว่ามันมีสิ่งที่ทดแทนก็คืออย่างน้อยมันทำให้เราเดินไปสู่เป้าหมายนั้นได้อันนี้จริงพี่เห็นด้วย จึงแปลว่าการที่จะทำให้ชีวิตการเป็นศิลปินกลุ่มยืนยาวอย่างหนึ่งก็คือเซตเป้าหมายให้ชัดเจนร่วมกันตั้งแต่ต้นให้เคลียร์เลยน่าจะทำให้ลดปัญหาความขัดแย้งได้ จริงครับ คำถามสุดท้ายครับ ผมอยากรู้ว่าตั้งแต่คุยกับน้องๆในวงผมมาจนถึงตอนเนี้ยแบบพี่เต้นมอง Perses เปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ ว่าถ้าตอบว่าไม่เปลี่ยนไปนี่จะโกรธไหมแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าอย่างนี้เพราะพี่จะรู้สึกกับ Perses ซึ่งจากว่าเราเจอกันบ่อยพอสมควรในที่ต่างๆซึ่งพี่รู้สึกว่าที่บอกว่าไม่เปลี่ยนไปเพราะว่าพี่มองว่า Perses เป็นน้องๆที่ใฝ่รู้นะฮะแล้วก็อยากพัฒนาตัวเองเนี่ยอันนี้เป็นภาพลักษณ์ที่พี่จำได้เสมอแล้ววันนี้มันก็แค่ชัดขึ้นว่าพวกคุณเป็นพวกที่ใฝ่รู้อยากพัฒนาตัวเองอยากปรับปรุงให้มันดีขึ้นก็เหมือนเดิมมันก็คือ process คนเดิมเพียงแต่ว่ามันอาจจะเก่งขึ้นมั้งเพราะว่าดูท่าทางทำอย่างนี้มาโดยตลอด โอ้ยครับหมดแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลย ยินดีมาก ขอบคุณมากครับแจน ครับถ้ามีโอกาสเราก็ไปกินชาบูกันอีก ไปกันดีครับเดี๋ยวผมเลี้ยงคราวนี้ เอาครับ ดิว ขอลายเซ็นครับอาจารย์ เซ็นตรงไหนเลยฮะ ตรง นี้แล้วกันนะ ได้เลยครับ ตงนี้เขียน ได้เลย ไม่พอผมจะเขียนว่า คุณติดชาบูผม1 มื้อ สวยแล้วฮะ อันนี้เป็นหลักฐานนะครับ ช่วยถ่ายเป็นหลักฐานไว้ด้วยนะ เดี๋ยวออกจากห้องนี้กันสมุดหายไปเลยครับ ไม่ได้ ผมบันทึกไว้แล้วฮะ3 กล้อง ผมบันทึกไว้3 มุม ต่อให้แบบว่าการ์ดหายไปมันต้องเหลือสักการ์ดหนึ่งอะฮะคุณมี3 กล้องกันอยู่ ตัวนี้เลยครับใหญ่ๆเลยครับเดี๋ยวผมเอาไปแปะที่กระจกห้องเลย พี่เขียนว่าขนนกแล้วกันแต่เรารู้กันนะ โอ ว่า เค มันหมาย ครับ ถึงว่าอะไรนะโอเคนักฟังที่ดี และมีแก่น เอาไปให้พี่จิ๊บดูได้ไปเราไปเลือกร้านกัน ครับ